อันนี้บ้านพักเราจะอยู่ริมลำธารนะคะนี่ให้เห็นบรรยากาศอันนี้จะเป็นล็อบบี้ที่ต้อนรับนะคะแล้วก็จะมีสะพานเป็นสะพานเชื่อมนะคะเป็นสะพานเชื่อมเดินไปเดินไปสะพานเชื่อมค่ะนี่ก็จะเดินไปบ้านพักอันนี้ในแบบสุดหล่อนะคะค่ะแล้วจะมีทางเชื่อมเดินไปบ้านพักที่เราพักอยู่นะคะอันนี้ค่ะอันนี้เป็นบ้านพักหลังนี้นะคะที่เราอยู่ตรงหน้าบ้านพักก็สามารถปิ้งย่างได้นะคะใครมื้อเย็นนะคะจะเป็นที่นี่จะมีอาหารให้2 มื้อคือมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็นนี่ก็จะเป็นอาหารเหนือนะคะที่ทางโฮมสเตย์จัดไว้ให้แต่ถ้าใครอยากจะกินแบบปิ้งย่างหมูกระทะอันนี้ถ้าเกิดจะตามมาก็ได้หรือว่าทางรีสอร์ทเขาก็จะจัดเตรียมไว้ให้ได้นะคะแล้วก็จะมีโซนกางเต็นท์ด้วยค่ะก็จะมีลำธารไหลผ่านนะคะคืนนี้ก็จะนอนฟังเสียงน้ำตกเสียงจักจั่นนะคะอันนี้ก็ลำธารไหลผ่านบ้านพักนี้จะเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ในจุดใกล้ๆกันก็จะมีประมาณ4ถึง5ที่นะคะก็ถ้าเกิดเราสมมติว่าเนี่ยตอนนี้อ๋อยพักอยู่ที่บ้านระเบียงน้ำก็อยากจะเดินไปเที่ยวโฮมสเตย์ข้างๆก็สามารถเดินไปถ่ายรูปเดินไปเที่ยวได้เหมือนกันแล้วก็จะมีจุดเป็นนวดแผนไทยนวดฝ่าเท้าอะไรด้วยนะคะก็น้ำตกค่อนข้างอ๋อยว่าน้ำตกลำธารนี่ค่อนข้างน้ำไหลแรงเลยทีเดียวนะคะค่ะนี่ค่ะแต่ว่าทางขึ้นมานี่มันก็ค่อนข้างแบบโค้งเยอะนิดนึงแต่ว่าทางจะไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะคะก็ถ้าเกิดจะเอารถขึ้นมาเองก็ได้หรือว่าจะเช่ารถขึ้นมาก็ได้ถ้าเช่ารถจากข้างล่างตรงจุดหน้าเซเว่นตรงถนนด้านนอกนะคะแล้วเข้ามารีสอร์ทเนี่ยก็จะคิดเป็นราคาเหมาค่ะ300 บาทนะคะแล้วใครเอารถมาก็เข้ามาได้แต่ว่าก็ต้องใช้ความชำนาญในการขับนิดนึงถ้าแนะนำว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดาก็จะดีกว่าเพราะว่ามันจะความแรงในการขึ้นมามันก็จะดีถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันก็จะแบบความแรงของรถมันน้อยลงเนาะแต่ว่าทางขึ้นมาก็จะเป็นทางเขาเรียกว่าทางอะไรอะทางคอนกรีตอะค่ะแล้วก็ค่อนข้างแคบนิดนึงเวลารถสวนกันก็เขาเรียกว่าต้องใช้ความชำนาญนิดนึงในการขับรถขึ้นมานะคะก็ค่อนข้างเป็นธรรมชาติเหมาะมากเลยอะค่ะเป็นช่วงนี้ค่ะเหมาะมากเลยปลายฝนต้นหนาวเนี่ยค่ะอากาศจะดีมากเลยขนาดมาถึงนี่ประมาณเที่ยงอากาศก็ประมาณ20 กว่าองศาว่าคืนนี้ก็น่าจะแบบ10 กว่าองศาแล้วก็ตอนเช้าก็น่าจะอากาศดีมากๆเหมาะเลยค่ะสำหรับคนที่แบบอยากจะมาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีมากๆเลยแนะนำค่ะเป็นที่พักอ่าก็เป็นโฮมสเตย์เล็กๆค่ะอยู่ตรงนี้อยู่ในอำเภอเขาเรียกอะไรอำเภอเชียงดาวค่ะบ้านแม่แมะค่ะมีโฮมสเตย์สไตล์เนี้ยค่ะประมาณ5แห่งได้ค่ะก็จะเป็นแบบชาวบ้านนิดนึงอะค่ะแต่ว่าชอบค่ะสไตล์นี้ก็ใครอยากจะมาเที่ยวตามบ่อยก็ตามมาเลยนะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเช้าพรุ่งนี้ค่ะไข่จะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าอากาศตอนเช้าอุณหภูมิจะประมาณเท่าไหร่นะคะบ๊ายบายค่ะ